นี่คือหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อว่าค่าครองชีพถูกที่สุดในโลกกับเมืองหลวงที่มีรถไฟใต้ดินราคาแค่8 บาทตลอดสายส่วนทางกับการตกแต่งนะคะที่เหมือนเราเนี่ยเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยและชื่อที่นี่นะคะกลับยังไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะนั่นก็คืออุซเบกิสถานประเทศที่เป็นจุดศูนย์กลางของเส้นทางการค้าโบราณที่หลายคนคุ้นหูที่มีชื่อว่าเส้นทางสายไหมและยังเป็นที่ตั้งของตลาดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 2,000 ปีที่มีทั้งขายเนื้อม้าแค่หรอตูดแกะดูแย่มากอาหารท้องถิ่นที่แปลกตามากมายค่ะ It's called Natural Viagra. Nature Viagra no real แต่ค่าครองชีพที่ว่าถูกเนี่ยมันจะถูกขนาดไหนและประเทศที่ลงท้ายด้วยคำว่าสถานเนี่ยจะน่ากังวลแบบที่ทุกคนคิดจริงหรือเปล่าไปค่ะไปตามรอยเส้นทางนี้ด้วยกันกับเมืองทาชเคนต์มหานครแห่งเอเชียกลางสวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สนามบินของประเทศอุซเบกิสถานนะจะบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าน่าจะเป็นครั้งที่2นะคะที่เรามาเยือนพื้นที่แถวนี้จะบอกว่าเป็นทวีปใหม่ก็ไม่ใช่เพราะว่าอุซเบย์เนี่ยเขาอยู่ที่ฝั่งเอเชียใช่ปะแต่ว่ามันเรียกว่าเป็นโซนใหม่ละกันก็คือเอเชียกลางเนาะก็คือคลิปก่อนหน้าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะคือเราก็เคยมาที่ฝั่งเอเชียกลางแล้วแหละก็คือคาซัคสถานแต่ว่าก็คือมาในช่วงแบบฤดูหนาวแบบ-20อะไรอย่างนี้กันเนาะแต่นี่คือหนึ่งในประเทศบักเก็ตลิสต์ของพิกกะพอยนะคะที่เราอยากจะมาเยือนสักครั้งในชีวิตซึ่งแผนเนี้ยมันควรจะมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วก็เลื่อนมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ไปก็เลยเลื่อนมาปีนี้แล้วก็โป๊ะเชะจนเราได้มาเยือนอุซเบย์สักทีนะคะทุกคนซึ่งถามว่าทำไมเราถึงใฝ่ฝันอยากจะมาที่แห่งนี้มากขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบไม่รู้จักที่นี่ว่ามันมีอะไรหรืออะไรยังไงใช่ปะให้คำนิยามง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของเส้นทางสายไหมหรือที่เรียกว่าซิลโรดประเทศที่เรียนรู้ได้ดีที่สุดหนึ่งในนั้นแล้วกันก็คืออุซเบกิสถานซึ่งอุซเบย์คือประเทศที่สำคัญมากๆของเส้นทางสายไหมที่ในอดีตใครผ่านมาก็ต้องผ่านประเทศนี้ก่อนที่จะข้ามไปประเทศจีนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพล่องรอยอะไรเยอะมากๆซึ่งฉันอยากเห็นอย่างคือว่าเรื่องเส้นทางสายไหมเราชอบแล้วเราก็ไม่เคยได้มาเห็นของจริงสักทีที่มันแบบเต็มตาเต็มเรื่องราวแบบนี้เนาะแต่ว่าจะบอกว่าทริปนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มาแพลนเที่ยวเองขนาดนั้นทริปนี้ค่อนข้างที่จะสบายพอสมควรเพราะว่าเรามากับพร้อมหรือยังคะพี่ไนท์ค่ะเรามากับทัวร์ประเทศไทยนะคะไหนชื่อทัวร์อะไรคะ Go Together Travel ครับ นี่ Go Together Travel พูดเลยนะพี่ไหนว่าตั้งแต่อยู่สุวรรณภูมิรู้สึกอะไรใหม่ๆมากให้ดูอะไรก่อนนี่ใครที่ไปกับทัวร์คืออะไรจะมีซองแบบนี้มาให้ซองประกันการเดินทางซองวีซ่าให้ดูนะคือเมื่อกี้แกะดูแล้วชอบมากทิชชู่โอเคแล้วก็มีปลั๊กอะแดปเตอร์จัดการให้ทุกอย่างคือแบบดีมากเลยนี่ก็คือเรามากับพี่นายนะคะให้ช่วยแบบว่าแผนเที่ยวที่แปลกๆเนาะอย่างแอฟริกามีอะไรอีกที่แบบแปลกๆเอเชียกลางอุซเบย์คาซัคอเมริกาใต้ก็มีจริงเหรออเมริกาใต้ก็มีเหรอกลางก็มีครับก็คือแบบรับที่แปลกๆแต่ว่าที่แบบไม่แปลกก็พาไปเหมือนกันอย่างยอดฮิตเลยก็คือประเทศจีนก็คือรับกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่รับหมดก็เดี๋ยวทริปนี้นะคะก็จะมีพี่ไนท์นะคะไปด้วยเดินทางไปกับเราแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาโลโก้ไกด์ก่อนไปค่ะทุกคน let's goจุฬาธานีโอ้นี่เหรออากาศของเอเชียกลางอุซเบกิสถานตอนนี้นะคะคืออยู่ในช่วงของสปริงเนาะก็คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เลยจะมีอากาศค่อนข้างที่จะประมาณ20 องศา11 องศากลางคืนก็ไป7-8-9 องศาอะไรแบบนี้นี่ต้นไม้ก็จะมีสีสันสีแดงเริ่มแบบพลิกดอกออกผลเนอะซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ในเมืองทัชเคนเนอะก็คือใครที่มาเที่ยวอุซเบย์ก็ต้องแน่นอนบินลงที่ทัชเคนอยู่แล้วเพราะทัชเคนเนี่ยก็คือเมืองหลวงของอุซเบกิสถานนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ
การเดินทางของเราทั้งหมดที่เราจะเที่ยวกัน7 วัน 6 คืนด้วยกัน ก็ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถกันแล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองนะคะแล้วเราก็จะเริ่มเที่ยวกันในเช้าวันนี้ Okay, welcome to Tashkent, the capital of Uzbekistan. So Surat, my name. From Surat Thani. พร้อมสุราษฎร์ธานี From Surat Thani. ไม่จริง นี่นะคะคือไกด์ของเราที่จะพาเราเที่ยวเมืองทัสเคนในวันนี้ ซึ่งเมืองทัสเคนเนี่ยก็คือเมืองหลวงของอุซเบกิสถานเนอะคือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเซ็นทรัลเอเชียคือถ้าไม่นับจีนนะก็คือนับแค่ฝั่งสถานไม่น่าเชื่อเหมือนกันหมายความว่าแบบคนจะอยู่เยอะได้เพราะว่าถ้าเทียบกับกรุงเทพแบบคนอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าคนใช่ป่ะแต่นี่คือ 3.5 ล้านคนอะ so how many of the population in Uzbekistan then 38 million. 38 million โอ้38 ล้านคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับพี่สุรัตน์นะคะ แต่ว่าถ้าเมืองอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีพี่โลคอลไกด์ที่พาเราเที่ยว ส่วนหนึ่งที่เรามากับ Go Together Travel นะคะ ก็คือเขาเนี่ยก็คือจะแพลนให้หมดเลย อย่างอุซเบกิสถานเนี่ยก็ต้องใช้วีซ่าเนาะทำการประมาณ 1-3 วันนะคะเผื่อใครจะมา แต่ว่าอันนี้ก็คือพี่ไนท์นะคะก็คือจัดการให้รวมถึงโปรแกรมต่างๆหาโลคอลไกด์ให้หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเที่ยวแบบชิลๆแล้วก็เน้นเก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าทำไมที่อุซเบย์เราถึงอยากมาและทำไมมันถึงต้องเป็นเรื่องราวของเส้นทางสายไหมซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศตอนนี้นี่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะรู้สึกว่านี่คือความเป็นเอเชียกลางมากๆบรรยากาศแบบอะไรแบบเนี้ยแบบถนนโล่งๆแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเหมือนพื้นที่เนาะถ้าเป็นนับแบบว่าเอเชียกลางสถานทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะนับถืออิสลามถ้าส่วนใหญ่ก็จะเห็นผู้คนที่แต่งตัวแบบหน้าตาเอกลักษณ์ด้วย แต่งตัวมีเอกลักษณ์ด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็จะเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสถาปัตยกรรมที่มันมีความเป็นโซเวียตด้วยมีความหลายๆอย่างผสมผสานของวัฒนธรรมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์มากๆคือถ้าใครสนใจที่อยากจะมาอุซเบกิสถานนะคะ1ก็คือที่นี่ต้องใช้วีซ่านะซึ่งทำการประมาณ 1-3 วันนะคะแต่ว่าถ้าใครมากับทัวร์ก็จะสบายก็คือพี่ไนท์จะจัดการให้เนาะก็คือเรื่องวีซ่าทำให้หมดนะคะแล้วก็เรื่องการบินก็คือมีบินตรงค่ะทุกคนก็คือจากกรุงเทพมหานครนะคะมาทัสเคนเลยก็คือเมืองหลวงอุซเบกิสถานนะคะใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงนะซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณไทยแอร์เซอร์วิสด้วยนะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายตั๋วนะคะสายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์นะคะแล้วก็สนับสนุนในการเดินทางของเรามาอุซเบกิสถานด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้นั่ง BC สบายๆได้แบบกินข้าวแล้วก็ที่นั่งแบบสบายๆนะคะของสายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่สนใจนะคะก็สามารถไปใช้บริการไทยแอร์เซอร์วิสกันได้นะคะว้าวและเราก็มาเริ่มต้นกันที่อนุสาวรีย์อาเมียติมูนะคะคือหลังจากที่เราเดินทางมาจากสนามบินใช่ไหมก็ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะมาอยู่ใจกลางเมืองของทัสเคนนะก็คือเมืองหลวงก็จะเห็นว่ามีตึกราบ้านช่องแบบอลังการแบบสถาปัตยกรรมแปลกๆแบบว่าอยู่รอบตัวเลยก็คือจริงๆให้ฟิลเหมือนคาซักมากเลยจะชอบแบบมีตึกหน้าตาแปลกๆหรืออะไรเงี้ยแบบโดมสีเขียวใหญ่ๆอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทั้งหมดอะเรามาเริ่มต้นกันที่สิ่งนี้ค่ะบุคคลสำคัญมากๆของอุซเบกิสถานนะ so who is he อาเมียติมู Okay, so 14th century ศตวรรษที่ 14 warrior statesman, the founder of the empire of Amir Timur and Timurids. His empire was only second to Genghis Khan's empire. So he lived in the 14th century. after Genghis Khan After Genghis Khan. So he made Samarkand his capital city. When you go to Samarkand, you will see Amir his grave.
in summer. He was born in the territory of Uzbekistan อือหือ in 1336. 1336 And he died in 1405 อือหือ on the way to China. โอ้ He was planning to conquer China, really so he started his military campaign อือหือ towards China with his army of 200,000 people. อือหือ But on the way, อือหือ in northern territory of Kazakhstan, อือหือ he got sick and died there. Oh he got sick before the war So he was around 70 years old. He died. จะเห็นว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่คนก็มาถ่ายรูปกันต่างๆมากมาย แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่า นี่คือเมืองหลวง 3.5 ล้านคนจริงๆเหรอพี่ ใช่สันน่ารักแต่ดู It's very quiet today like you say 3.5 million people living here but it's very quiet Yeah, you're lucky. Today, tomorrow, day after tomorrow, the 3-day holiday. ว้าว Most people who are commuters who come and work here in Start City they went back to the suburban areas because of holidays อ่า to visit their relatives and others. So with big parks, big avenues. อือหือ And for example, this is Amir Timur Square, but actually it's not square, it's round. Oh yeah, it's not square.เขาไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมแต่ว่ามันเป็นวงกลม So I have to say Amir Timur Circle. Amir Timur Circle. It's the center of ring road system of Tashkent. So 8 streets go to 8 sides of the city, and they meet here, like Trafalgar Square in London. So it's Amir Timur Circle, which is the most main street start. ถ้าเรามองถนนนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนแบบ8แยก ก็คือถนน8สายของแบบเมืองทัสเคนน่ะ ก็จะมารวมบรรจบกันอยู่ที่จัตุรัสแห่งนี้อะไรแบบนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบเป็นเหมือนแบบหอไอเฟลแห่งปารีสอะไรแบบที่แบบตั้งตรงกลางแล้วก็ถนนทุกสายของเมืองก็จะมาบรรจบกันที่ตรงนี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าบรรยากาศเมืองหลังจากนี้นะคะที่เราจะเที่ยวกันที่ทัสเคนก็จะมีความคนน้อยเงียบกว่าปกติที่ควรจะเป็นละกันถ้าใครเห็นก็อาจจะเข้าใจไว้ว่าปกติอาจจะไม่ใช่สภาพหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าพี่สุรัตน์บอกนะว่าไม่ได้วุ่นวายเท่ากรุงเทพที่นี่คือแบบสุดยอดและที่หนึ่งเลยอะไรแบบนี้พี่ไนท์ก่อนที่เราจะเดินทางกันหลังจากนี้ช่วยบอกคนดูฝั่งประเทศไทยให้หน่อยว่าทำไมอุซเบกิสถานถึงน่าเที่ยวสำหรับคนไทยสมมติถ้าเราพูดไปกับเพื่อนเนี่ยทุกคนจะแบบว่ามันคือที่ไหนมันเที่ยวได้หรออันตรายเพราะว่าเพราะว่าหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยอัฟกานิสถานหรือว่าปากีสถานอะไรแบบนี้ใช่ป่ะใช่คราวนี้พอเป็นสถานบุกลัวแล้วตอนที่พอบอกน้องๆในทีมว่าพี่อยากไปอุซเบกิสถานน้องบอกว่าพี่อันตรายปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็จะมีภาพจำอะไรแบบนั้นเนาะแต่จริงๆเนี่ยพอเรามาก็จะเห็นแล้วมันไม่ใช่เลยมันคนละฟิลกันเลยเที่ยวได้เอเชียกลางก็คือ5 สถานเลยครับอยู่เอเชียกลางหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคิร์กิสถานคาซัคสถานทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานรวมถึงอันนี้ด้วยอุซเบกิสถานอย่างอุซเบกิสถานแต่เนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นแล้วในเรื่องของสถาปัตยกรรมในเรื่องของธรรมชาติเส้นทางสายไหมประวัติศาสตร์มันน่าสนใจมากเดี๋ยวไปเห็นแล้วก็จะแบบอลังการมากเพราะสถาปัตยกรรมมันใหญ่ทะลุจอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอคือเพื่อนพลอยที่คนที่เคยมาอุซเบกิสถานจะพูดหมดเลยว่าชอบอุซเบกิสถานแต่พอพลอยเสิร์ชใน Google ภาพก็จะแบบมันก็สวยดีแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่เพื่อนบอกว่าของจริงกับด้วยตาเนื้อมันไม่เหมือนในรูปเลยเป็นประเทศที่แบบความอลังการภาพไม่สามารถถ่ายทอดได้เพื่อนว่างี้สวยมากอย่างหลายที่ไปดูดีกว่าและที่สำคัญก็คือค่าของชีพที่นี่ถูกที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคนก็เลยนิยมมาเที่ยวกันนะคะคือถูกมากซึ่งเดี๋ยวจะถูกยังไงเดี๋ยวไปดูกันจะไปตลาดด้วยก็เดี๋ยวไปดูค่าของชีพกันนี่นะคะเราก็มาถึงตลาดโคซูนี่ฮะ The main dish of Nowruz that starts tomorrow is called Sumalak. Sumalan. Sumalak. ตลาดแห่งนี้นะคะก็คือเป็นตลาดพันปีที่เราบอกเนาะ
sumalak. อ๋อสุมาลักเป็นเหมือนซอสสำคัญมากๆของอุซเบกิสถานก็คือมาจากต้นนี้นะคะที่เขาก็จะเอาไปแบบทำกรรมวิธีจนกลายมาเป็นเจ้าสิ่งนี้ที่ถ้าหลังจากเนี้ยเราไปเมืองไหนๆหรือเข้าบ้านคนอุซเบกที่ไหนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะต้อนรับเราด้วยซอสนี้ในการแบบจิ้มขนมปังบ้างจิ้มนู่นจิ้มนี่บ้างอะไรเงี้ยด้วยซอสอันนี้เลยก็คือตอนนี้นะคะเรากำลังจะก้าวเท้าเข้าสู่ตลาด 2,000 ปีไม่น่าเชื่อพูดคำนี้แล้วรู้สึกขนลุกเหมือนกันนะดูดิโอ้ทุกคนมันมีวัฒนธรรมอะไรพวกนี้เกิดขึ้นบริเวณแถวนี้มา 2,000 ปีแล้วอะคือถ้าจินตนาการว่ามันนานแค่ไหนตลาดที่ประเทศไทยบ้านเราเก่าแก่ที่สุดก็คือตลาดน้อยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีก็คือมันแบบมันอยู่ตรงเนี้ยมาอย่างยาวนานมากๆแล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่ไก่สุรัตน์เราก็บอกว่าคือบริเวณแถวเนี้ยตั้งแต่ในอดีตคือคำว่าคาซูคอก็คือ4ซูเนี่ยแปลว่าถนนก็คือถนน4เลนอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเรามองข้างนอกอ่ะก็คือจะเป็นถนน4เลนที่มาตัดตรงกลางของตลาดพอดีเพราะฉะนั้นในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ที่เขาก็จะมาแบบว่ายังไงกับว่าสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โลกเป็นยังไงบ้างหรือว่ามาแลกซื้อขายเครื่องเทศหมูเหมืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ที่เขาบอกว่าสำคัญมากกว่าอนุสาวรีย์อาเมียติมูที่เราพาไปมาก่อนหน้านี้อีกพอเราแลนดิ้งมาแล้วก็เปิดคลิปมาเนี่ยทุกคนก็จะได้ยินเราพูดถึงเรื่องแบบเส้นทางสายไหมบ่อยมากๆว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากจะมาดูเส้นทางสายไหมนะถ้าจะมาก็ต้องมาอุซเบกิสถานนะแต่ประเด็นคือและอะไรคือเส้นทางสายไหมต้องย้อนกลับไปนะคะเมื่อ 2,000 ปีก่อนค่ะตอนที่โลกเราเนี่ยยังไม่ได้มีการเชื่อมถึงกันแบบทุกวันนี้นะคนเอเชียกับคนยุโรปแทบไม่รู้จักกันเลยค่ะแต่สิ่งที่เริ่มเชื่อมคน2ฝั่งเข้าด้วยกันเนี่ยก็คือการค้าโดยเฉพาะผ้าไหมจากจีนค่ะทุกคนที่กลายเป็นสินค้าแรร์ไอเทมของชาวตะวันตกอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเครือข่ายเส้นทางการค้าขนาดใหญ่ค่ะที่ภายหลังเนี่ยถูกเรียกว่าเส้นทางสายไหมจริงๆแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ถนนเส้นเดียวค่ะแต่เป็นเครือข่ายเส้นทางหลากหลายสายนะคะที่ทอดผ่านทะเลทรายภูเขาแล้วก็เมืองต่างๆค่ะพ่อค้าจากหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยจะค่อยๆส่งสินค้าต่อกันเป็นทอดๆค่ะกว่าของจากจีนจะเดินทางถึงยุโรปใช้เวลากันนานเป็นปีเลยค่ะทุกคนและหนึ่งในจุดสำคัญที่สุดของเส้นทางนี้นะคะก็คือเอเชียกลางค่ะทุกคนโดยเฉพาะประเทศอุซเบกิสถานที่เราอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นเหมือนจุดพักกึ่งกลางของเส้นทางนี้เลยค่ะผู้คนหลากหลายประเทศนะคะต่างเดินทางมาเจอกันที่นี่ค่ะซึ่งไม่ใช่แค่สินค้าเท่านั้นนะคะแต่เขาเนี่ยนำเอาศาสนาภาษาอาหารและวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาด้วยค่ะต่อมาค่ะในปี 1271 ค่ะก็มีการปรากฏตัวขึ้นของนักเดินทางชาวเวนิสค่ะที่มีชื่อว่ามาโคโปโลนั่นเองค่ะทุกคนเขาได้ออกเดินทางจากยุโรปนะคะไปยังประเทศจีนค่ะการเดินทางของเขานะคะในครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในบันทึกสำคัญค่ะที่ทำให้โลกตะวันตกเนี่ยเริ่มรู้จักเส้นทางสายไหมมากขึ้นจนถึงทุกวันนี้นั่นเองและตอนนี้นะคะเราก็อยู่แค่ส่วนหนึ่งของเล็กๆของเส้นทางนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าใดๆก็คือเมื่อกี้พี่สุรัตน์บอกว่าบริเวณตลาดแห่งนี้เนี่ยคือเขาก็จะแยกเป็นส่วนๆก็คือจะเป็นส่วนของเนื้ออันนี้คือเนื้ออะไรพี่ไนท์เนื้อม้าป่ะตัวนู้นเลยครับเนื้อม้าอ๋อนี่คือวัวเหรอใช่นี่วัวอยู่เดี๋ยวเขาพาไปดูเนื้อม้าไปดูเนื้อม้ามาเอเชียกลางก็ต้องมาดูเนื้อม้านะแฟนที่เป็นจากคน one piece of อันนี้เป็น sheep fat อุ้ยyellow sheep jello sheep no jello jello no I know only Nicki Minaj but no Kardashian Kardashian นี่อันนี้คือดูนี่คือไขมันตุดแกะนะคะที่เป็นหนึ่งในส่วนผสมสำคัญมากๆของอาหารของอุซเบกิสถานซึ่งเราก็ไม่ค่อยเห็นความใหญ่ของตุดแกะขนาดนี้เนอะดูดินี่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ใครมาก็อยากมาดูนี่คือหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญอีกอย่างหนึ่งของอุซเบกิสถานหรือว่าจริงๆคือเอเชียกลางนั่นแหละก็คือการมากินเนื้อม้าเนาะซึ่งเนื้อม้าเนี่ยค่อนข้างอร่อยมากมาโรนี่คืออะไรไข่ม้าอะไรจ๊ะมาโรนะมาโรอะล็อกแคนเหรอท้องเสียเลยนะแต่ดูข้างหลังนะ
นั่นแหละเด็กอันนี้นะครับเราโอ้ยเลย ฟิลเหมือนกินฟิล ฮะอร่อยเฮ้ยเข้าใจละมันจะมีความจุยซี่ของเนื้อแล้วมันจะมีความหอมเนื้อแกะมากเลยอ่ะกินคู่กับชานี่คือชาใช่ชามะนาวกินคู่กันอุ้ยดีมาก thank you ทุกคนเมื่อกี้รสชาติที่ได้กินอ่ะมันจะมีความมันแล้วก็มันไม่เหมือนกินมันหมูด้วยมันหมูมันจะมีความมันแบบมันเลี่ยนใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ถ้ากินเยอะอาจจะเลี่ยนแต่ว่ามันจะมีความหอมความนัวอุ้ยแต่มันนัวจริงนะขนาดกินสดๆยังนัวเลยอ่ะมันหอมแต่มันไม่ได้หอมแบบเหม็นเนื้อแกะแต่มันคือหอมแบบหอมอ่ะ ฟิลซอยจูเนี่ย เอ้ยเนื้อเหมือนใช่พี่ใช่ฟิวซอยจุถูกใช่ซอยจุแห่งอุซเบกิสถานแล้วพอเราขึ้นมานะคะแน่นอนเอเชียกลางอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ ก็คือในเรื่องของถั่วก็คือในเรื่องของการกินถั่วการกินผลไม้อบแห้งอะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นวัฒนธรรมที่แบบอิสลามอะไรเงี้ยที่นิยมกันมาคาเดเมีย แมคคาเดเมียโอเค thank you ดังถั่วมากที่นี่ ดังถั่วมากใช่ไหมถั่วพวกโยพี่ดีมากเลยอ่ะถั่วอร่อยมากทุกคนซึ่งเมื่อกี้เขาขายอยู่ที่1 กิโล 200,000 ซัมนะคะทุกคน It's natural sugar. Oh natural sugar Can I see โอ้นี่ก็คืออันนี้ this one and they dry become this one ก็คืออันนี้คือเป็นเหมือนเมลอนตากแห้งที่แบบว่ามันจะมีความหวานแบบอารมณ์แบบว่าเขาบอกว่าเป็นเหมือนน้ำตาลธรรมชาติอะไรแบบนี้คือกินแล้วมันก็จะหวานๆอะไรแบบนี้เนาะอย่างที่บอกนะว่าเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆอย่างข้างล่างเมื่อกี้นี้ที่เราไปเจอมรสุมตุดแกะมา ก็คือจะเป็นโซนของเนื้อทั้งหลายเนื้อม้าเนื้อแกะเนื้อวัวอะไรก็จะเป็นโซนข้างล่างส่วนข้างบนก็จะเป็นในเรื่องของโซนตากแห้งผลไม้ตากแห้งโซนของถั่วแอปริคอตโซนของแอลมอนด์อะไรแบบนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณตรงนี้เนาะ yes Apricot with walnut. It's called natural Viagra. Nature Viagra no real You eat it. จริงเหรอ really Is it help Natural Viagra. Yeah, it helps. หรอ Before going to bed, just eat 2 or 3 pieces of it. Maybe macho. คือเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นแอปริคอตเหมือนกันแต่ว่าทำอีกรูปแบบหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือนไวอาก้าแบบธรรมชาติคือกินแล้วทำให้คุณผู้ชายแข็งแรงแล้วก็กินก่อนนอนอย่างแอปริคอตหรือว่าการกินบางอย่างเขาก็จะมีความเชื่อของเขาว่ากินอันนี้ต้มกับน้ำนะช่วยเรื่องหัวใจนะช่วยเรื่องการหมุนเวียนของเลือดนะอะไรแล้วก็จะมีความเชื่อแบบว่าช่วยส่งเสริมในแต่ละด้านไปอะไรแบบนี้เนาะ Apricot seed. Apricot seed With salt. Normally they fry it with salt. Right. เอาไปทอดเอาไปผัดกับsalt เกลืออะไรนั้นIt's like a snack. It's a snack, right? Snack. Good for your beer. Good for beer. อันนี้คือแอปเปิลคอตที่เขาจะเอาไปผัดกับเกลืออะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของกินคู่กับเก๊กฮวยอร่อยดี ไม่ได้มีเรื่องหัวใจหรืออะไรเลยกินคู่กันอร่อยดีกับแกล้มอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฮาลาลก็คือจะไม่เห็นมีการขายเนื้อหมูเนื้ออะไรแบบนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนในประเทศนี้นะคะก็จะนับถือศาสนาอิสลามก็เลยจะแบบเป็นตลาดที่
เป็นอาหารฮาลาลซะส่วนใหญ่ด้วยนี่เครื่องเทศ เครื่องเทศ the เครื่องเทศภาษาอังกฤษคือ Spices? spices spice นี่เครื่องเทศคือเราจะเข้าสู่โซนที่เขาเรียกว่านอนก็คือขนมปังแบบก้อนใหญ่ๆจะเห็นป้ายเนาะ NON ก็คือจะเป็นโซนที่ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนขายอบเบเกอรี่อะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของอุซเบกิสถานพอๆกับไอตุ๊ดแกะเมื่อกี้เหมือนกันที่เขาบอกว่าก็เดี๋ยวไปลองกินกันว่าเป็นยังไงโหเท่มากเลยอ่ะมันเป็นแบบลงเตาแบบ ทำสด ทำสดเลยนี่ว่าเข้าใจว่าแบบขนมาขายแต่ว่าไม่ใช่คือเข้ามาคือกลิ่นขนมปังคืออบอวนแล้วก็แบบอุ่นเลยเพราะว่าแบบไฟในเตาแบบแล้วก็เห็นคนแบบทำแป้งเยอะมาก ตรงนู้นนี่เขากำลังอบเลย อ๋อนี่ไงเขากำลังอบกันอยู่รู้ป่ะสิ่งที่สังเกตเกิดรู้ป่ะเท่าที่เดินในตลาดนี้มานะหนึ่งสิ่งที่เขานิยมขายอ่ะคืออะไรที่มันเก็บได้นานๆเว้ยผลไม้ตากแห้งอ่ะเก็บได้นานถั่วอย่างเงี้ยก็เก็บได้นานขนมปังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของแบบส่งผลมาตั้งแต่อดีตเนาะที่แบบว่าอ่ะต้องขนส่งยาวๆนานๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยสิ่งที่เขาขายก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเก็บได้รักษาได้นานอุ้ยความฝันการได้ทำโรตีเปรียบเสมือนโรตีแล้วกันโอเค Qarang, bu ikkinchi chempionatimiz. Yo'q, o'z teshib qo'yiladi. Yana bittasi. Qo'limga birinchi qarab oling. Opa. Meni kuzating. โอเคВот. โอเคกดแรงๆCenter, this looks. โอเคเดี๋ยวมาลองทำกัน Bosing apa? แล้วดูอาจารย์นะอาจารย์ยืนกอดอกดูเลยอะแบบโอเคบอสเลยล่ะอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ İkincisi. นี่อย่างงี้ใช่ไหม Zo'r. Qilar. this one อย่างงี้and this one Bos. อุ้ยใจเย็นๆเลย Zo'r. โอเค and I have to เอ้ยผมพอจะเป็นสาวอุซเบกิสถานได้อยู่นะฮะนี่เดี๋ยวเขาจะให้เราสอดหัวเข้าไปดูนะคะว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงอู้แค่น็อตเลยเหรอ Too hot. นี่แค่นี้พอโหทุกคนคือมันร้อนมากเลยอ๋อ Mana masak khusus sana? อ๋อนี่มันร้อนมากเลยอ่ะร้อนแบบฟิลเลอร์ละลายเมื่อกี้ล้อเล่นHakkavsh. Yeysanmi? Ye. เนาะ Ha, 5 ming ye. Hak. Ha, hadi. Mana o'sha. Good. กรอบมากทุกคนให้ดูแป้งความแบบเหนียวหนึบของข้างในแป้งเห็นป่ะมันจะเป็นความแบบเลเยอร์ที่แบบไม่ได้แน่นอ่ะมันจะมีความแบบข้างในมันจะเหนียวนุ่มๆแล้วก็ข้างนอกมันจะแน่นกรอบมาก
นี่เห็นปะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวให้ฟังเสียงความแบบกรอบของมันนะ İşte soktum kalas bu. 30.000. กรอบนอกนุ่มในมีอยู่จริงคืออันนี้เลยนัน how much หืมมุ้งอุ้ย Bolda bir bolda var oraya. อ๋อ thank you โอ้ยคนที่นี่เขาใจกว้างเหมือนกันนะ ให้เราไปนั่งทำขนมปังแล้วก็ให้ชิมด้วยอ่ะ ถึงแม้ว่าที่นี่นะคะจะขึ้นชื่อว่าเป็นตลาด 2,000 ปี แต่ว่าโดยมันก็อาคารที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆ แล้วไม่ได้เก่าแก่ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าในประวัติศาสตร์นะคะ ตลาดแห่งนี้เนี่ยโดนบุกรุกรานจากภัยสงครามค่ะ แล้วก็เจอกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาก่อนนะพอถึงช่วงการปกครองของสหภาพโซเวียตเนี่ยหลายพื้นที่ในเอเชียกลางก็ถูกปรับเปลี่ยนค่ะ แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ตามยุคสมัยทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยก็ถูกบูรณะแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ค่ะจนเป็นโดมให้ทุกคนเห็นกันจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เก่าแก่จริงๆเนี่ยไม่ใช่อาคารค่ะแต่คือตำแหน่งของพื้นที่ตรงนี้นี่แหละที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นจุดนัดพบสำคัญของคาราวานเส้นทางสายไหมค่ะที่พ่อค้าจากคนละฝั่งของโลกนะคะเดินทางมาเจอกันณจุดตัดแห่งนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจากที่เราเดินตลาดมาก็ได้เห็นทางวัฒนธรรมอาหารการกินเนอะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของค่าเงินที่เขาบอกว่าเป็นค่าครองชีพถูกอะไรแบบเนี้ยจริงๆราคาเราว่าพอๆกับบ้านเราค่อนข้างพอสมควรหมายถึงว่าบ้านเราอาจจะแบบถูกอยู่แล้วด้วยทำให้เวลาเราเจอราคาที่ถูกเนี้ยก็คงจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรแบบนี้แต่หลังจากนี้ค่ะนอกจากที่เราจะไปดูค่าครองชีพในเรื่องของอาหารการกินแล้วนั้นเราจะไปดูกันที่การขนส่งด้วยซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าใครที่มาอุซเบกิสถานนะคะคือเขาบอกว่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบ้านเขาเนี่ยคือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ของบ้านเขาเลยคือเขาบอกว่าแบบมันสวยมากอะไรแบบเนี้ยความอลังการของรถไฟฟ้าใต้ดินที่เขาว่าแบบว่าโหมันเหมือนมิวเซียมเลยแล้วก็เต็มไปด้วยร่องรอยประวัติศาสตร์อะไรแบบเนี้ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงและที่สำคัญรถไฟฟ้าที่นี่เที่ยวละเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะไปกับเย็นวันนี้นะนี่และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงทางลงไปรถไฟใต้ดินแล้วจะเห็นเลยว่าข้างหลังรถทัวร์มาจอดเยอะมากเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่รถทัวร์เต็มข้างทางไปหมดเลยนะดูดิเห็นปะเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในรถไฟใต้ดินที่สวยมากๆในเมืองทัชเคนนะคะแล้วก็สวยมากๆในอุซเบกิสถานเลยนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าให้ดูแค่ทางเข้าก่อนนี่โหภาพสลักภาพวาดให้ดูความใหญ่ของภาพวาดนี่คือหัวชั้นแล้วนี่คือภาพวาดไม่ใช่ภาพวาดภาพสลักเขาบอกว่าเมโทรแห่งนี้นะคะก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้เนี่ยสร้างในยุคสมัยที่เขาเนี่ยอยู่ในสหภาพโซเวียตก็คือต้องบอกก่อนว่าอุซเบย์เนี่ยเป็นประเทศที่รับอิทธิพลมาจากหลายด้านมากถ้าเรามาจริงๆเราจะเห็นแบบเมืองบรรยากาศเนี่ยจะมีความเหมือนมองโกผู้คนหน้าตาก็แต่งตัวหรือว่าวัฒนธรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีความผสมผสานแบบหน้าตาก็เหมือนคนรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ถูกปกครองต่อมาด้วยโซเวียตอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเมโทรแห่งนี้นะคะก็ถูกสร้างในสมัยโซเวียตแต่เขาพูดว่าไม่ได้สร้างโดยรัสเซียนะก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าโซเวียตเนี่ยมันคือแบบเหมือน5ยูเนียนแบบหลายๆประเทศรวมกันเป็นโซเวียตใช่ไหมเขาเนี่ยก็คือสร้างในยุคสมัยนั้นก็คือสร้างกันเองอะไรแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรัสเซียอะไรเลยแต่ว่าโดยภาพตรงนี้น่าสนใจมากเมื่อกี้นี้เขาเล่าด้วย energy แบบ energy บางอย่างที่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเห็นตรงแท่งนี้ไหมคะตรงกลางตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนโลโก้ที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของแบบว่าโซเวียตโลโก้แบบของสมัยนั้นอะไรเงี้ยแต่แล้วพอโซเวียตล่มสลายไปนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์ของอุซเบกิสถานแทนก็เลยทำให้เห็นเลยว่าเขาก็แบบมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นตรงนี้พอสมควรแล้วก็เมื่อกี้ไกด์สุรัตน์ของเรานะคะก็บอกในเรื่องราวของคนเกาหลีด้วยทุกท่านเชื่อไหมคะเขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยอยู่ที่อุซเบกิสถานเนี่ย
200,000 กว่าคน มันคือในอดีตที่แบบความขัดแย้งสงครามอะไรเงี้ยเขาก็นำคนเกาหลีที่แบบอยู่ชายขอบของเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยอาจจะไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าจะเป็นคนรัสเซียสมัยนั้นที่มาอยู่หรือคนเกาหลีที่โดนย้ายมาอยู่เนี่ยตอนเนี้ยพวกเราทุกคนอ่ะก็คือคนอุซเบกิสถานกันทั้งนั้นแหละอะไรคือไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้เรียกเขาว่าเขาคือคนเกาหลีเขาคือคนรัสเซียเลยไม่ก็คือตอนเนี้ยก็คือพวกเราคืออุซเบกิสถานอะไรแบบนี้เนาะพอเข้ามาในสถานีนะคะที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยค่ะทุกคนแต่สิ่งที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยก็คือราคาค่ะทุกคนรถไฟที่นี่นะคะราคาแค่8 บาทตลอดสายค่ะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับระบบขนส่งสาธารณะถือว่าถูกมากๆเลยนะทั้งที่จากข้อมูลที่เราเจอมานะคะรายได้โดยเฉลี่ยในเมืองหลวงของอุซเบกิสถานเนี่ยอยู่ราวๆ 30,000 บาทต่อเดือนค่ะและเหตุผลนะคะที่ทำให้ราคาถูกขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยถูกดูแลแล้วก็อุดหนุนโดยภาครัฐนั่นเองค่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงในราคาที่ทุกคนเนี่ยจ่ายไหวค่ะซึ่งแนวคิดนี้นะคะมีรากมาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตค่ะเพราะรถไฟใต้ดินที่นี่เนี่ยเริ่มเปิดใช้งานตั้งแต่ปี 1977 ค่ะและถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะประเทศจะเป็นอิสรภาพแล้วนะแต่เขาเนี่ยก็ยังคงมีแนวคิดบริการสาธารณะในราคาที่จับต้องได้ค่ะและในแต่ละสถานีนะคะก็ยังมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันค่ะจนกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะที่ใครมาเที่ยวอุซเบกิสถานเนี่ยจะต้องแวะมานี่คือภาพวาดของยูริ กาการินชาวรัสเซียเนาะที่เป็นคนแรกของโลกที่ขึ้นไปอวกาศนะคะนี่เขาก็มีเพ้นเรื่องราวแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นชุดนักบินอวกาศเนาะ so she's the first female woman cosmonaut go up was in space ก็คือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นไปอวกาศ1969 He was in space in 1961 61 อันนี้คือยูริ กาการินก็คือ1961เนอะว้าวเนี่ยทุกคนน่ะสเตชันเนี้ยจากหินอ่อนสีขาวตรงเสากลายเป็นอะไรเป็นเหลือบแบบคอนเซปต์แบบอวกาศอะ the concept everything is like astronaut thing like concept is very so this is Uzbek cosmonaut who was in space 9 times night time คนนี้ก็คือเป็นนักบินอวกาศที่เป็นชาวอุซเบกิสถานนะคะที่ขึ้นไปอวกาศมาแล้วกว่า9 รอบอะไรแบบนี้แต่แบบทุกอย่างมันแบบทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบภาพวาดมาแปะแล้วก็ว่าอันนี้คือสถานีที่มันเกี่ยวกับอวกาศอะไรเงี้ยแต่ว่าดูดิความดีเทลความแบบเสาแบบจากหินอ่อนก็คือเปลี่ยนเป็นแบบแก้วเปลี่ยนเป็นข้างในก็แบบเป็นเหมือนแบบเงินข้างในอีกทีนึงแล้วก็ข้างบนก็แบบเป็นเหมือนแบบพริ้วไหวแบบมีความแบบไซไฟแฟนตาซีมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบเป็นสีของท้องฟ้าที่แบบไล่เรียงขึ้นไปแล้วก็เป็นดำของอวกาศอะไรแบบนี้อันนี้คือตีความเองนะแต่คือเข้าใจว่าแบบนั้นว้าวนี่พอเราออกมาจากสถานีรถไฟฟ้านะคะเมื่อแสงอาทิตย์ได้ล่วงลงไปอากาศเย็นก็เริ่มเข้ามาตอนกลางวันนี่คือประมาณ20ตอนนี้น่าจะประมาณ10ได้นะคะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเหลือ7 ถึง 8 ถึง 9เท่านั้นแต่ทุกท่านดูท้องฟ้าดิโอ้ยสีสวยมากโอ้ท้องฟ้าวันนี้ดีมากเลยอ่ะแล้วเราก็คือกลับมาที่สถานีเดิมนะคะที่เราเริ่มต้นลงไปเมื่อตะกี้นี้แต่ว่าพอเราขึ้นมาอีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น Independence Square โหสวยมากเลยว่ะเรามาแบบ perfect time มากเลยอ่ะนี่ก็จะเห็นเป็นนกกระเรียงนะคะยืนเรียงกันแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นนกกระเรียง3 ตัวเนาะที่อยู่บนรูปโลกแล้วก็เรียงกันอีกนะเหมือนเป็นเขาบอกว่าเป็นเหมือนความหมายของอิสรภาพอะไรฟรีดอมอะไรประมาณนี้เนอะโอ้สวยมากพอเราเดินเลยจากรูปปั้นนกข้างหลังของเรามานะคะข้างหน้าเราจะเห็นเป็นทางยาวที่มี
ต้นสนอยู่ระหว่างสองฝั่งเนอะและตรงกลางค่ะทุกคนนั่นคือโลกทองก็คือ Golden Globe ก็คือเราจะเห็นเป็นรูปโลกสีทองแล้วก็จะมีเหมือนแบบว่าตรงกลางจะเป็นแผนที่ของอุซเบกิสถานอะไรแบบนี้ก็คือเขาบอกว่ามันคือเหมือนเป็นจุดที่ทำให้คนแล้วก็คนอุซเบกเนี่ยแล้วก็คนภายนอกเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยเป็นอินดิเพนเดนต์นะก็คือเป็นเหมือนเป็นประเทศนะอะไรแบบนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักอุซเบกิสถานด้วยซ้ำเมื่อกี้คือไกด์เราพูดเองนะว่าหลายคนอ่ะอาจได้ยินคำว่าอุซเบกิสถานเขาก็คิดว่าแบบคือปากีสถานหรือเปล่าอัฟกานิสถานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบคนแบบว่าภายนอกยังไม่รู้จักประเทศเราเยอะขนาดนั้นเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนจุดแบบว่ารูปปั้นที่ทำให้เราได้เห็นว่าเราคือประเทศจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วอ่ะอุซเบกิสถานทุกคนอย่างที่เราย้ำไปหลายทีมากในคลิปนี้นะว่าเขาเคยอยู่ในสหภาพโซเวียตแล้วก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานทุกคนคือ35ปีเท่านั้นนะเพิ่งได้เอกราชเองอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็คืออุซเบกิสถานนะอะไรแบบนี้ก็จะเห็นเป็นรูปโลกแล้วก็เป็นแผนที่ของประเทศอุซเบกิสถานนั่นเองแล้วบรรยากาศก็ดีมาก เขาบอกว่าทัสเคนมีประชากร 3.5 ล้านคน วันนี้ทั้งวันน่าจะเจอไม่ถึง100 คน และอีก 3,499,900 น่าจะมารวมตัวกันอยู่ที่ตรงนี้โซมัดคือคนเยอะมากรถติดมากทุกคนดูดิ เห็นปะแล้วคือตรงข้ามคือคนแบบโหวุ่นวายมากเลยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เหมือนเป็นชุมชนแน่นอนโซเกาหลีคนเกาหลีเนี่ยมาอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะจนถึงกระทั่งแบบมีแบบย่านแบบโซมัดขึ้นมาเลยนะคะก็คือโซแบบ SEOUL อ่ะก็คือกรุงโซอ่ะแต่ว่าอยู่ในอุซเบกิสถานนะคะนี่ก็คือตรงข้ามที่เรากำลังจะข้ามไปดูกันแล้วก็เป็นเหมือนจุดท่องเที่ยวไฮไลท์ของอุซเบกิสถานเลยก็ว่าได้นะใครมาทัสเคนเมืองหลวงก็ต้องแวะมาแม้กระทั่งไม่ใช่นักท่องเที่ยวอย่างเราคนโลคอลก็มาเที่ยวกันเยอะมากๆเหมือนกันนะนี่เห็นปะโอ้ร้านค้ามากมายนะคะมาเปิดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงกลางเหมือนจะเป็นแบบแม่น้ำใหญ่มากๆขั้นกลางอยู่แล้วก็เราก็จะเห็นร้านอาหารต่างๆที่แบบเป็นร้านแฟรนไชส์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็มาเปิดเยอะมากๆตัดมาเหมือนอีกคนละประเทศนึงเลยนะเนี่ยมีทั้งแบบเบอร์เกอร์คิงมาเปิดมีแพนด้าเป็นอาหารจีนก็มาเปิดก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะกับบรรยากาศที่เป็นเหมือนย่านเกาหลีที่รวบรวมผู้คนวัยรุ่นต่างๆมาอยู่ที่นี่นะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ชีวิตปัจจุบันของคนอุซเบกิสถานตอนเนี้ยเขาแบบคิดอะไรเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันในค่ำคืนนี้ไปตอนนี้เราอยู่ใน KFC นะคะซึ่งเราก็สถานที่ที่จะเปรียบเทียบค่าเงินแบบว่าค่าครองชีพในที่สุดอีกอันนึงนะก็คือการสั่งพวกแบบฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายที่แบบว่าบ้านเราก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ KFC ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า KFC ที่อุซเบกิสถานที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ค่าครองชีพถูกที่สุดในโลกกับบ้านเรานั้น KFC ราคาเท่าไหร่เบอร์เกอร์เป็น Big Standard Burger
อันนี้จะอยู่ที่ 41,000 ซองนะหรือว่าถ้าตีเป็นราคาไทยก็จะประมาณ100 เดียวถูกกว่าไทยนิดนึงถ้าอยากจะเป็นเซตอย่างนี้แบบว่า Sandal Lunch Box มีเบอร์เกอร์ มีนักเก็ต มีโค้ก มีเฟรนช์ฟรายจะอยู่ที่ 54,000 ก็จะตกเซตละประมาณ 140ราคาโอเค 140 ซอง 140 บาทเฟรนช์ฟรายอย่างเฟรนช์ฟรายไซส์เล็กอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่แบบ 33,000 บาท เท่าไทยเลย ราคาเท่าไทยเลย ไก่วิง8 ชิ้นนะ อยู่ที่ 140 บาทเราว่าพอๆกับไทย ไล่ๆกัน เราว่าไล่ๆกันราคาเท่ากับไทยเลยเราว่าหลายอย่างเท่ากับไทยถ้าในเรื่องแบบว่าถ้าใครบอกว่าแบบค่าครองชีพถูกที่สุดในแบบในโลกอะไรอย่างงี้เนาะแล้วว่าถูกจริงแต่ว่าที่ไทยก็เท่ากัน แต่ไทยดันไปแพ้อย่างเดียวเลยอย่างเดียวเลยที่ไทยแพ้รถไฟฟ้าที่ไทยค่ะ BTS เมื่อไหร่เราจะราคา8 บาทบ้างถ้ารถไฟฟ้าไทย8 บาทนะชนะเลยคือแบบสูสีกับอุซเบกิสถานเลยแต่ว่าพอพี่ไทยแบบราคามันแบบตลอดสาย8 บาทกับตลอดสายแบบว่ากับ200 บาทอะไรเงี้ยตามสถานีอย่างเงี้ยมันก็ก็อุซเบกก็ได้แชมป์ไปในไฟล์นี้ในไฟล์ของ BTS นั่นเองและสิ่งหนึ่งที่เราน่าประทับใจเขาเรียกว่าเปิดโลกเหมือนกันเนอะก็คือย่านนี้เนี่ยเราจะเห็นแบบว่าคาเฟ่ร้านแอลกอฮอล์แบบบาร์เบียร์ซึ่งปกติถ้าเราไปประเทศที่แบบเป็นมุสลิมหรืออะไรแบบนี้เนาะไอ้ร้านที่แบบเป็นแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีเรียกว่าหายากจะมีแต่อาจจะหายากคนที่ใช้บริการก็คือคนโลคอลเขาค่อนข้างที่จะเป็นสมัยใหม่หน่อยก็คือเป็นมุสลิมที่โมเดิร์นขึ้นมาหน่อยก็คือไม่ได้เคร่งมากอะไรแบบนี้ก็จะมีดื่มไปดริงได้แต่ว่าบางโต๊ะก็จะเป็นการจิบชาแทนแต่ว่าบางโต๊ะก็คือเป็นว่าเป็นเบียร์เทาเป็นเบียร์เทาเลยชนแก้วกันเลยล่ะเมื่อกี้นี้ก็เป็นอะไรที่แบบใหม่ๆดีทำไมเขาถึงกินแอลกอฮอล์ได้วะพี่ด้วยความว่ามันเหมือนแบบพวกนี้มันไม่ได้เข่งมากบางประเทศนะครับบางประเทศต้องย้ำว่าบางประเทศเท่านั้นไม่ได้เข่งอย่างตุนิเซียมีกินเหมือนกันแอลกอฮอล์ขายในโรงแรมมีคนตุนิเซียนั่งกินจริงๆเลยเป็นเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์จริงเป็นเหล้าก็ได้ใช่ตอนแอลกอฮอล์ก็มีครับซึ่งตุนิเซียคือประเทศอิสลามเหมือนกันอิสลามมุสลิมเหมือนกันแต่อันนี้เปิดโลกเหมือนกันนะเห็นคนอิสลามดื่มดิ้งกันชิลเลยร้านดื่มเหมือนกันแล้วจะมีบารากุอะไรอย่างงี้เนาะนี่อันนี้คือบารากุหรืออะไรแบบนี้โอเคและตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มของเวลาอุซเบกิสถานนะคะหรือถ้าเทียบเท่าที่บ้านเรานั้นก็จะเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะเพราะว่าเวลาห่างจากไทย2 ชั่วโมงเนาะถามว่ารู้สึกยังไงกับ first impression เลยนะคือเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของเอเชียกลางมันมีสิ่งหนึ่งที่แบบยุโรปให้ไม่ได้คือมันมีความ mix culture ที่แบบว่านี่คือเสน่ห์ของที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นในพื้นที่ตรงนี้แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นบางส่วนเรียกว่าบางส่วนแล้วกันแต่ว่าก็ยังตอบโจทย์เรานะคะอย่างเช่นการไปเดินตลาด 2,000 ปีมันจะมีที่ไหนสักกี่ที่บนโลกที่มีตลาดเก่าแก่ขนาดนี้เนอะเพราะบ้านเราก็หลัก100 ปีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็ได้ไปเห็นแบบชีวิตปัจจุบันของคนอุซเบกิสถานว่าปัจจุบันเขาก็แบบมีแบบโซมัดนะมีแบบว่าเป็นย่านแบบคาเฟ่นะก็รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เราจะได้เรียนรู้ในพื้นที่แถบนี้เนาะอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะทริปนี้เนี่ยเราเที่ยวแบบสบายมากคือมีทั้งแบบคนจัดการเรื่องไกด์เรื่องวีซ่าเรื่องเอกสารอะไรต่างๆให้นะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะใครที่แบบสนใจเที่ยวที่แบบแปลกๆอย่างแบบ
สถานต่างๆเทอร์กิสถานคาซัคสถานอุซเบกิสถานหรือต่างๆนะคะหรือว่าคนเขาไม่ค่อยเที่ยวกันฝากด้วย Go Together Travel นะคะทัวร์ที่เรามาในครั้งนี้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้บริการที่เขาแล้วเขาก็จัดการให้เราทุกอย่างเลยเพราะว่าอย่างอุซเบย์เนี่ยก็ใช้วีซ่าเขาก็จัดการเรื่องวีซ่าให้หรือในเรื่องของอาหารการกินเขาก็เอาน้ำจิ้มไทยอะไรเตรียมตัวมาให้คือใครที่อยากจะเที่ยวแบบสบายใจมีคนจัดการให้นะคะก็รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยเขาดูแลค่อนข้างครบเลยแหละแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ทัวร์ใหญ่เท่านั้นเขาสามารถจัดการสำหรับทัวร์แบบไปกับเพื่อนได้กลุ่มเล็กได้เขาก็สามารถบริการจัดการได้นะคะก็อยากจะมาแนะนำเอาไว้ละกันเป็นบริษัทคนไทยนะคะที่ทำการท่องเที่ยวเพื่อคนไทยด้วยกันเองเนาะเผื่อใครที่อยากจะไปที่แปลกๆเขาก็ดูแลให้ได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะมาอุซเบกิสถานเราก็มากับอุซเบกิสถานแอร์เวย์นะคะแล้วก็เราเนี่ยก็ได้ใช้บริการนะคะกับไทยแอร์เซอร์วิสนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์ในประเทศไทยนะก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถจองตั๋วผ่านไทยแอร์เซอร์วิสได้เหมือนกันนะคะที่พี่เขาดูแลดีมากๆก็ทริปนี้ได้เดินทางมาแบบว่าสะดวกสบายมากๆได้รับการดูแลบริการแบบเต็มที่มากๆก็ใครอยากใช้สนใจนะคะก็สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามพี่ๆเขาได้นะแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะทุกคนจะเป็นการเดินทางแบบจริงๆละที่เราจะออกนอกเมืองหลวงนะคะไปตามรอยเส้นทางสายใหม่นะที่เราตั้งใจจะมานะคะออกนอกเมืองทัสเคนนะคะ1,000 กิโลเพื่อไปยังเมืองคีวาเป็นเหมือนหนึ่งในเมืองไฮไลท์ค่ะที่ใครจะมาอุซเบกิสถานเนี่ยจะต้องไปเยือนนะแล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะมากๆแต่ว่าเราจะต้องบินไปเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและพรุ่งนี้ไฟล์เราก็คือ8 โมงเช้าก็เลยจะต้องตื่นตี 5ต้องรีบนอน ก็ขอทุกคนนะคะติดตามกันด้วยนะคะกับการเดินทางมายังพื้นที่แถบนี้เนาะเอเชียกลางอย่างประเทศอุซเบกิสถานก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักพื้นที่แถบนี้กันมากขึ้นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่ลงด้วยสถานไม่ได้น่ากลัวเสมอไปก็จะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามในคลิปหน้าด้วยนะคะแต่ตอนนี้ขอไปอาบน้ำนอนแล้วเจอกันใหม่ตี 5พรุ่งนี้เช้าสวัสดีค่ะ